สวัสดีครับหนูชื่อเดี๋ยวแนะนำตัวกันเร็วกล้องมาแล้วเร็วเร็วสวัสดีครับวันนี้หนูรัชชาจะทำรูปอะไรครับวันนี้จะมาทำรูปนี้จะเป็นรูปสุนัขนะครับจะใช้ตัวต่อแบบนี้กี่อันคะ9 อันสี่เหลี่ยมกี่อันครับสี่เหลี่ยม4 อันแบบแรกเดี๋ยวดูน้องต่อครับจะเป็นหูออกมาที่คางครับอันนี้นั่นไม่ใช่สุนัขน่าจะเป็นแพะถูกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยปะฮะทำไมมันเหมือนกันจังอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต่อลูกทำตามรูปเลยมาดูว่าน้องรัชชาจะทำได้ไหมตามรูปสีดำมันทั้งไหนแล้วท่าไหนอีกสีอะไรก็ได้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวนานหน่อยไม่อยู่ของเล่นนานเล็กต่อลูกเดี๋ยวงงไม่อยู่ตำแหน่งเดี๋ยวของใบไม่ใช่ทางนี้อะไรก็ได้สามเหลี่ยมมางงอ้าวแล้วก็ชื่อว่าเสียไปดิเป็นหรือว่ากินเหรอ1 2 3 4 5 6 7มีเท่าไหร่เนี่ยใส่ไปเด้อ1 2 3 4 5 6 7กระโหลกใส่ไป9 ขึ้นเป็ดยังไงมันมีที่เดียวดูโชว์ผลงานเพิ่มสูงเหมือนไหมน้องรัชชาทำเสร็จแล้วเหมือนไหมคะ